แต่ข้าพเจ้ารู้ประวัติศาสตร์ของข้าพเจ้า And we have had some great leaders ประเทศของข้าพเจ้ามีผู้นำดีๆมาก who มาย were very meek people, เป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่แต่เป็น but ผู้ who ที่อ่อนโย achieved a น lot. แต่ว่าเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก Now, one of them who was in recent years was Mother Teresa. หนึ่งในนั้นที่เพิ่งมีชีวิตอยู่มาไม่นานนี้ก็คือแม่ชีเทเรซา Now, how many of you have heard the name Mother ใครเคย Teresa? ได้ยินชื่อแม่ชีเทเรซาบ้างคะ Oh, very good. At least you ดี know. มากค่ะ Now, น้อยคน she รู้ was a very meek person. แม่ชีเทเรซาเป็นผู้ที่อ่อนโยน Many มาก times when I used to meet with her, หลายๆครั้งที่ข้าพเจ้าได้พบกับท่าน I was so touched by her meekness. ข้าพเจ้ารู้สึกประทับใจในความอ่อนโยนของแม่ชีเทเรซามาก And she was somebody who was always willing to serve others. และแม่ชีเทเรซาเป็นคนที่ต้องการจะรับใช้ผู้อื่นอยู่ตลอดเวลา She was a person who won the Nobel Prize for Peace. ท่านเป็นผู้ที่ชนะได้รับรางวัลโนเบลไพรส์สำหรับสันติภาพ Known all over the world. เป็นผู้ที่คนรู้จักไปทั่วโลก But when I used to visit her home in Calcutta, แต่เมื่อข้าพเจ้าได้มีโอกาสไปเยี่ยมบ้านของท่านที่กัลกัตตา and I used to go there, แล้วข้าพเจ้าเคยไปที่นั่น and they used to have the morning serviceแล้วก็บ่อย in the center every day. แล้วก็ที่ศูนย์ตรงนั้นก็จะมีการนมัสการตอนเช้าในทุกๆ And วัน Mother Teresa will be sitting at the door. แล้วแม่ชีเทเรซาจะเป็นคนที่เป็นนั่งอยู่ที่ประตู And when people are going out, แล้วเมื่อมีคนกำลังจะเดินออกจากห้อง she is the one who is to talk to every person. แม่ชีเทเรซาจะเป็นคนพูดคุยกับทุกๆคน And so many times when I've been there, และหลายครั้งมากที่ข้าพเจ้าได้ไปที่นั่น I came back so impressed with the meek person ข้าพเจ้ากลับมาพร้อมด้วยความประทับใจในคนที่อ่อน who โยน inherited the whole world. ผู้ที่ได้รับแผ่นดินโลกทั้งโลกเป็นมรดก Everywhere in the world, they've known her. ทุกที่ทุกคนรู้จักแม่ชีเทเรซา A leader of influence is a leader who's a meek person. ผู้นำที่มีอิทธิพลต่อคนอื่นคือผู้นำที่อ่อนโยน What's the next thing that Jesus said? คุณลักษณะประการต่อไปคืออะไรคะที่พระเยซูทรงตรัสไว้ About a person who is hunger and thirst hunger and thirst for righteousness. หิวกระหายความชอบธรรม I don't know whether you felt hungry ข้าพเจ้าไม่แน่ใจว่าตอนนี้ทุกท่านหิวอยู่หรือเปล่า after the first session. หลังจากที่เราได้เรียนไปแล้วครั้งหนึ่ง Maybe you didn't feel. didn't feed Maybe you didn't feel hungry. ไม่แน่ว่าบางทีหลังจากที่เราเรียนกันไปแล้วชั่วโมงหนึ่งคุณอาจจะไม่ได้รู้สึกหิว Because we all would have had lunch. เพราะว่าเราได้ทานอาหารเที่ยงไปแล้ว But you may have felt thirsty. แต่คุณอาจจะรู้สึกกระหายน้ำอยู่บ้าง But if I go on now ถ้าข้าพเจ้าพูดต่อในตอนนี้ till 7 o'clock, จนถึงสักทุ่มหนึ่ง and then you'll start feeling hungry. แล้วเดี๋ยวก็ทุกคนก็จะรู้สึกหิวพร้อมๆกัน Now Jesus interestingly used two words พระเยซูในที่นี้ทรงตรัสไว้อย่างน่าสนใจสอง which คำที่พระองค์ทรง all of ใช้ us understand. ทุกคนเข้าใจสองคำนี้ที่พระองค์ทรงใช้ Because hunger and thirst is a common emotion of every human being. เพราะว่าความหิวและความกระหายเป็นเรื่องสองเรื่องที่ทุกๆคนในโลกนี้เข้าใจตรงกัน In the beginning, you are able to handle it. ตอนแรกๆก็มักจะทนไหวอยู่ You are feeling hungry. ก็รู้สึกหิวนิดหน่อย And then after some time, it becomes quite a difficult thing to sit down. สักพักหนึ่งพอผ่านไปนานๆก็จะเริ่มนั่งไม่ติดละ And then if I go on for some time, และถ้าเกิดข้าพเจ้ายังพูดต่อไปเรื่อย you may get up and go out and eat something and come back. ๆหลายคนคงลุกขึ้นไปหาอะไรกินก่อนแล้วค่อยกลับมา And Jesus was saying, และพระเยซูได้ตรัส the ไว้ว่า salt and light leader ผู้นำที่เป็นเกลือและแสงส is ว่างนั้น someone who is hungry and thirsty for God's character. คือผู้ที่หิวและกระหายคุณลักษณะแบบพระเจ้า When you see what is happening in the world, เมื่อคุณได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกนี้ when you see what's happening in Thailand, เมื่อคุณได้เห็นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทย you are a person who says, God, please do something. คุณคือจะเป็นคนที่บอกว่าพระเจ้าทำอะไรสักอย่างเถอะ I don't know how many of you read English books, English titles. ข้าพเจ้าไม่แน่ใจว่าในห้องนี้มีใครบ้างที่อ่านหนังสือภาษาอั But ง there กฤษ was an interesting book called Half the World, Half the Sky, Half the World Half the Sky. มีหนังสือภาษาอังกฤษเล่มหนึ่งน่าสนใจมากชื่อเรื่องว่าท้องฟ้าครึ่งหนึ่ง It was about child trafficking. เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการ It had to do with women being sold into prostitution. เป็นการพูดถึงผู้หญิงที่เข้าไปอยู่ในวังวนของโสเภณี And interestingly, most of the stories in that และน่าสนใจมากเรื่องราวส่วนมากในหนังสือเล่มนั้น are from Thailand, มาจากประเทศไทย are from Bangladesh, จากบัง Nepal, กลาเทศเนปาล and you will be shocked to know แล้วคุณจะรู้สึกตกใจมาก that ถ้าได้รู้ว่า every day, ทุกๆวัน 1.2 million every year, 1.2 million children are trafficked. ในทุกๆปีเด็ก 1.2 ล้านคนทุกๆปีต้องไปอยู่ในวังวนของการค้ามนุษย์ And if you are a person who wants to be a leader,
และถ้าคุณอยากเป็นคนที่ a เป็นผู้ salt นำ and light leader, เป็นเกลือและเป็นแสงสว่าง not only will it break your heart, คุณจะไม่ใช่แค่รู้สึกเจ็บใจ but เท่า you นั้น will want God to do something. แต่คุณอยากจะให้พระเจ้าทำอะไรบางอย่างกับเรื่องนี้ And Jesus said, happy are those who hunger and thirst for righteousness. และพระเยซูตรัสว่าผู้ที่หิวและกระหายความชอบธรรมเป็นสุข They are the ones who can be salt and light. พวกท่านคือคนที่จะเป็นเกลือและแสงสว่างได้ Ask yourself today, ถามตัวเองในวันนี้ว่า what makes you angry? อะไรที่ทำให้ท่านหิว You may be angry when somebody stands on your toe. angry Ah, อะไรที่ทำให้ท่าน that's not what the Bible is talking about. อะไรที่ทำให้ท่านโมโห Bible บางคน is- อาจจะโมโหที่มีคนมาเหยียบเท้า Bible is talking about you getting angry when there's injustice in the world. พระคัมภีร์ได้บอกว่าคุณจะโมโหเมื่อมีความอายุติธรรมเกิดขึ้นในโลกนี้ What else does Jesus say? มีอะไรบ้างคะอีกมีประการใดบ้างที่พระเยซูได้ตรัสอีกใน I need to quickly move on. ตอนนี้ข้าพเจ้าต้องเริ่มพูดเร็วขึ้นหน่อยแล้วนะครับ What does he say? คุณลักษณะต่อไปคืออะไรคะ merciful Merciful, compassionate. คนที่มีใจเมตตาหรือ Interesting, isn't it? Mercy is giving someone what they don't deserve. เมตตาคือการให้อะไรบางอย่างกับคนที่ไม่สมควรได้รับ It's very different from compassion in one way. แตกต่างกับคำว่ามีใจสงสาร Compassion is a different emotion. ความมีใจสงสารนั้นเป็นอีกอารมณ์หนึ่งเป็นอี But กเรื่อง mercy is when somebody has done something wrong แต่ความเมตตาคือเมื่อมีคนทำอะไรบางอย่างที่ผิดพลาด and they are pleading with you to get another chance. แล้วเขากำลังขอร้องให้คุณให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่ง And Jesus said, happy are those who are merciful. และพระเยซูบอกว่าผู้ที่มีใจเมตตาเป็นสุขเถิด The Bible interestingly says God shows mercy and He is happy about it. พระคัมภีร์ได้บอกว่าอย่างน่าสนใจว่าพระเจ้าทรงสำแดงความเมตตาของพระองค์และพระองค์มีความสุขกับเรื่องนั้น How many of us ในที่นี้มีใครบ้าง actually are happy when you are merciful? ที่มีความสุขที่เรามีใจเมตตากับคนอื่น It's very difficult. เป็นเรื่องที่ยากมาก It's very hard to be happy when you forgive somebody. เป็นเรื่องที่ยากมากที่คุณจะรู้สึกมีความสุขเวลาที่คุณต้องยกโทษให้ใครบางคน You feel good about it, คุณรู้สึกดีกับเรื่องนี้ but you are not actually happy. แต่ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ It is an emotion which is directly related to relationship. เป็นความรู้สึกที่เกี่ยวเนื่องโดยตรงกับความสัมพัน You ธ์ remember the story of the prodigal son? คุณจำได้ไหมเรื่องที่บุตรน้อยหลงหาย When the father showed mercy, เมื่อพ่อของเขามีความเมตตาต่อลูก what did he do? พ่อทำอะไรคะ Remember what he did when the จำได้ son ไหม came back? พ่อของบุตรน้อยหลงหายเมื่อลูกกลับมาที่บ้านแล้วพ่อได้ทำอะไร He had a party. เขาจัดปาร์ตี้ It จัด looks งานเลี้ย as ง though he was waiting to show mercy. มันเหมือนกับว่าพ่อรอที่จะสำแดงความเมตตากับลูก When a son or a daughter does something against the parents, เมื่อมีลูกชายหรือลูกสาวก็ดีทำอะไรบางอย่างที่ไม่ถูกต้องกับ and พ่อ when แม่ they say we are sorry, when they say we are sorry, และเมื่อเขาบอกว่าพ่อแม่หนูขอโทษ the parent is very happy to forgive. พ่อแม่มักจะมีความสุขมากที่จะได้อภัยให้ลูก When your sister or your brother does something wrong to you, เมื่อพี่ชายหรือพี่สาวน้องชายหรือน้องสาวทำอะไรบางอย่างไม่ดีกับเรา you feel very restless, you feel very sad, เรารู้สึกเศร้ามาก and then they stop talking to you. แล้วเขาก็ไม่พูดกับเราอีกเลย And when they suddenly say we are sorry, แล้วเมื่ออยู่ดีๆเขาก็มาบอกว่าขอโทษนะ you forgive them เราให้อภัยเขา and you're happy to forgive. แล้วเราก็มีความสุขที่จะให้อภัย And that's what Jesus was saying. และนั่นคือสิ่งที่พระเยซูทรงตรัส People who are salt and light people คนที่เป็นเกลือและเป็นแสงสว่างนั้น are waiting to show mercy, รอที่จะสำแดงความเมต who ตา are not reluctant to show mercy. คนที่ไม่รีรอที่จะสำแดงความเมต If you ตา want to be a salt and light ถ้า leader, ท่านต้องการเป็นผู้นำที่เป็นเกลือและแสงสว่าง you should be always willing to give people a second chance. คุณควรจะเป็นคนที่พร้อมเสมอที่จะให้โอกาส If you don't know what it means to forgive, ถ้าท่านไม่รู้ว่าการยกโทษหรือการให้อภัยเป็นอ you ย่างไร can never be a salt and light leader. คุณไม่มีทางเป็นผู้นำที่เป็นเกลือและแสงส So ว่างได้ maybe เลย you're in this room, บางทีคนที่นั่งอยู่ในห้องนี้ you want to be a leader, ท่านต้องการเป็นผู้นำ but you don't forgive people. แต่ท่านไม่เคยยกโทษให้ใคร You can recollect clearly what others have done wrong to you. คุณจำแม่นมากเลยถ้ามีคนทำเรื่องไม่ดีกับคุณ Maybe you're sitting here บางทีคุณนั่งอยู่ที่นี่ and across the table you notice somebody who you're angry with.
แล้วคุณมองกลับไปอีกฝากฝั่งหนึ่งแล้วคนจำได้ว่ามีคนที่คุณเคยมีเรื่ You อง have ด้วย not seen them for 3 months. ไม่เคยเจอกันมา 3-4 เดือนละ Now when you sit here, all the memory is coming. เมื่อตอนคุณนั่งอยู่ที่นี่พอมองข้ามฝั่งโต๊ะกลับไปแล้วเจอหน้าคนนี้แล้วจำได้หมดเลยว่าทำอะ And ไร you กับเรา have ไว้ so บ้าง much of anger. แล้วมีความโมโหอยู่ในใจเหลือเกิน And you want to know why did that person get invited? แล้วก็รู้สึกว่าไอ้นี่มันถูกเชิญมาได้ไงในงานเนี้ย I want you to set right your broken relationship. ตอนนี้เป็นเวลาที่ You คุณ can จะจัดการกับ you ความ can สัมพันธ์ never ไม่ดี be a ของ salt คุณ and light leader if you don't have a heart of God. คุณจะไม่มีทางเป็นผู้นำที่เป็นเกลือและแสงสว่างได้เลย ถ้าคุณไม่มีพระทัยของพระเจ้า And then what else did Jesus say? และมีคุณลักษณะใดอีกบ้างคะที่พระเจ้าได้พระเยซูได้ทรงตรัสไว้ Holy pure in heart Pure in heart. Very interesting, isn't it? ผู้มีใจบริสุทธิ์ If you want to be a salt and light person, ถ้าท่านต้องการเป็นเกลือและแสงส Jesus ว่าง was saying you need to be somebody who is transparent. พระเยซูได้ตรัสว่าท่านต้องเป็นบางคนเป็นคนที่โปร่งใส He และตรวจส didn't อบได้ say that you will be a perfect person. ท่านพระเยซูไม่ได้ตรัสว่าคุณจะต้องเป็นคนที่ไม่มีข้อบกพร่องใดๆเลย Jesus looked at Nathanael พระเยซูทรงมองที่นาธานาเอล and he said, "Here's a man in whom there is no guile at all. no No guile." guile And you know, มีนาธานาเอลพระเยซูทรงตรัสว่าในคนคนนี้ไม่มีเรื่องอะไรที่ซ่อนเร้นไว้เลย what's the word? yes I got it You got it. Okay. Now Nathanael was not perfect, นาธานาเอลไม่ใช่คนสมบูรณ์แบบ but he was a very transparent person. แต่เป็นคนที่โปร่งใสได้ There was no hidden motives in Nathanael. ไม่มีความรู้สึกหรือความต้องการใดๆที่ซ่อนเร้นในใจเขาเลย Jesus said, if you want to be a salt and light leader, พระเยซูทรงตรัสว่าถ้าท่านต้องการเป็นผู้นำที่เป็นเกลือและแสงสว่าง you should be somebody who's transparent. ท่านต้องเป็นคนที่โปร่งใสและตรวจสอบได้ People don't have to say that, you have to read between lines. In English, we have a phrase, reading between lines. พระเยซูทรงตรัส Do ว่า you have it like that? Yeah. ในภาษาอังกฤษจะมีคำหนึ่งบอกว่าให้คุณต้องอ่านระหว่างบรรทัด You have it in Thai? เรามีคำคล้ายๆกันแบบนี้ในภาษาไทยไหมคะ What does it mean? มีความหมายว่าอย่างไร เหมือนกับว่าเวลาเป็นคนพูดอะไรกับคุณจริงๆคุณต้องดูลึกๆว่าเขาคิดยังไงกันแน่ต้องอ่านระหว่างบรรทัดคำพูดของเขา Did you understand? It means when somebody says something, ความหมายคือเวลามีคนพูดกับคุณ you can't take them on their words. คุณไม่สามารถฟังตามคำพูดของเขาตรงตัวได้ Because in India, เพราะว่าในประเทศอิน we เดีย have many politicians who are like that. เรามีนักการเมืองมากมายที่เป็นคนแบบนั้น They'll say something, เขาพูดอะไรบางอย่าง next day the media reports it, พอวันต่อมาสื่อมวลชนก็รายงานสิ่งที่เขาพูด and then they'll say, no, we did not mean it. แล้วเขาก็จะมาบอกว่าโอ๊ยไม่ใช่เลยข้าพเจ้าไม่ได้หมายความว่าอย่าง Do you นั้ have น such people in Thailand? มีคนแบบนี้ในประเทศไทยไหมคะ yes You have. yes So that's what Jesus was saying. และนั่นคือสิ่งที่พระเยซูทรงตรัสไว้ Blessed are the pure in heart. ผู้ที่มีใจบริสุทธิ์ They ต้อ are งเป็น very สุขเฉิด transparent. ต้องเป็นคนที่โปร่งใส There is nothing hidden. ไม่มีอะไรซ่อนเร้นอยู่เลย You don't have to read between lines. ท่านไม่จำเป็นต้องอ่านระหว่างบรรทัดเวลาที่เขาพูด And if you want to be a salt and light leader, และถ้าต้องการเป็นผู้นำที่เป็นเกลือและแสงสว่างแล้ว people look for a trustworthy leader like that. ผู้คนเฝ้ามองและมองหาผู้นำที่ไว้ใจได้ That's a character of a good leader. และนั่นเป็นคุณลักษณะที่สำคัญของผู้นำ And ที่ then ดี Jesus goes on to say, blessed are the peacemakers. และหลังจากนั้นพระเยซูก็ได้พูดกล่าวต่อไปว่า What a ผู้ beautiful- ที่สร้างสันติก็เป็นสุข What a beautiful picture. เป็นภาพที่สวยงามมาก Jesus didn't say, blessed are the peacekeepers. พระเยซูไม่ได้ตรัสว่าผู้ Because ที่รักษาสันติภาพจง It เป็น is สุขเถิด easy to be a peacekeeper. เพราะว่าการรักษาสันติภาพมันง่าย In other words, when my sister here, gift, isn't it? yes And she has a fight with somebody, ยกตัวอย่างเช่นเวลาที่กิฟผู้แปลนี่ไปทะเลาะกับชาวบ้าน I can be a good peacekeeper. ข้าพเจ้าจะเป็นคนรักษาสันติภาพได้ดีมาก I don't interfere. ข้าพเจ้าไม่ยุ่ง You see, I don't take sides. ข้าพเจ้าจะไม่เลือกข้าง I'm a peacekeeper. ข้าพเจ้าเป็นผู้รักษา So สันติ you ภา ask พ me, Brother CB, what did you do? แล้วถ้ามีคนเดินมาถามว่าอาจารย์ซีบีแล้วท่านทำยังไงดีเรื่องนี้เขาทะเลาะกัน I'll say that is their problem. ข้าพเจ้าจะบอกว่านั่นมันเรื่องของเขา I ปัญ am หา a ของเขา peaceful man. ข้าพเจ้าเป็นคนที่ I มี don't สันติสุข interfere. ข้าพเจ้าไม่ยุ่ง Now that's not what Jesus said. แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่พระเยซูทรงตรัส Jesus didn't say, happy are the peacekeepers. พระเยซูไม่ได้บอกว่าผู้ที่รักษาสันติภาพจงเป็น Jesus สุข said, เถิด happy are the peacemakers พระองค์ตรัสว่าผู้ที่สร้างสัน who ติ will ภาพ try เป็น and สุข find เถิ out ด what is wrong, เพราะผู้ที่จะพยายามหาว่าเกิด who อะไร will ขึ้น bring reconciliation. ผู้ที่พยายามจะให้สองฝ่ายมาคืน If ดี you กัน want to be a salt and light leader ถ้าท่านต้องการเป็นผู้นำที่เป็นเกลือและแสงสว่าง in แล้ a ว world which is so divided, ในโลกนี้ที่มีความ
ทะเลาะกันแล้วมีปัญหาต่างๆมาก You มาย have to be somebody who knows how to bring peace. ท่านต้องเป็นคนที่รู้ว่าเราจะสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นได้อย่างไร In my country, ในประเทศของข้าพเจ้านั้น the church is divided คริสตจักรถูกแบ่งแยกและ between แตกแยก different อย่างมาก ethnic communities. Between different ethnic communities. แล้วก็แตกแยกกันในกลุ่มชนชาติพันธุ์ต่าง Now, I don't know about your religion in your country. ๆข้าพเจ้าไม่ทราบถึงลักษณะก But ลุ่ม in ทางศา India สนาในประเทศของท่าน แต่ในประเทศอินเดียนั้น The strong religion of India is Hinduism, ศาสนาที่เข้มแข็งที่สุดในอินเดียคือฮินดู in which everybody is born into a caste. เป็นศาสนาที่ทุกคนเมื่อเกิดมาแล้วจะมีวรรณะของตัวเอง So you have upper caste and lower caste. เพราะนั้นท่านจะมีวรรณะชั้นสูงและวรรณะชั้นต่ Maybe Buddhism doesn't have it. ำบางครั้งทางพุทธศาสนาอาจจะ And ไม่มีเรื่อง many แบบนี้ Christians in India also have caste. และคริสเตียนในประเทศอินเดียหลายคนก็มีวรรณะแบบนี้ They won't eat with other person from a lower caste. คริสเตียนเหล่านั้นจะไม่ยอมกินข้าวกับคนที่วรรณะต่ำกว่า We are divided on the basis of caste. เราแตกแยกและแบ่งแยกกันโดยมองจากวรรณะ Then we are divided on the basis of race. แล้วยังมีเรื่องเชื้อชาติอีก Hills people, tribal people, and plains people. มีเรื่องของพี่น้องชนเผ่าและพี่น้องพื้นราบ We won't talk to each other. We'll เรา talk จะ to ไม่ each คุยกัน other, แล้วคุยกันบ้าง but we won't relate to each other. แต่ว่าเขาไม่ค่อยยุ่งกันเท่าไหร่ Then there's a division of class. แล้วยังมีเรื่องของ The rich and the poor. มีเรื่องของฐานะทางการเงินอีกคนรวยคนจน But a salt and light leader แต่ผู้นำที่เป็นเกลือและแสงสว่าง is นั้น someone who can bring reconciliation. จะเป็นคนที่สามารถทำสิ่งเหล่านี้คน That's เหล่า what นี้มาร Jesus วมกัน said. ได้ Blessed are the peacemakers. และนั่นถึงหมายที่พระเยซูได้ตรัสว่า And ผู้ what ที่ are the สร้างสันติก็เป็นสุข last เถิด two? What are the last two? แล้วคุณลักษณะ2ประการสุดท้ายคืออะไรคะ What did Jesus say? They are similar, but what is it? คล้ายๆกันแต่พระเยซูได้ตรัสว่าอะไรคะ2ประการสุดท้ายความ persecuted for righteousness Okay? Blessed are those who are persecuted. ผู้ที่ถูกข่มเหงก็เป็นสุขเถิด Now, Jesus is ending his whole description in a very beautiful way. พระเยซูได้สรุปและจบการอธิบายทั้งหมดในวิธีที่สวยงามมาก He said, Happy are those who are humble. พระองค์บอกว่าผู้ที่ถ่อมใจเป็นสุข Happy เถิด are those who are broken. ผู้ที่เศร้าเป็นสุขเถิด Happy are those who are merciful. ผู้ที่มีความเมตตาเป็นสุขเถิด Happy are those who are meek. ผู้ที่อ่อนโยนจงเป็นสุขเถิด Happy are those who hunger and thirst for ผู้ที่ righteousness. หิวและกระหายความชอบธรรมจงเป็นสุขเถิด Happy are those who are transparent. ผู้ที่บริสุทธิ์มีใจบริสุทธิ์และโปร่งใสเป็นสุข Happy เถิ are ด those who are peacemakers. ผู้ที่สร้างสันติจงเป็นสุข What a เถิด lovely description of a profile of a leader. เป็นภาพที่สวยงามมากสำห And รับ then ผู้ you น ask the question, ำแล้วหลังจากนั้นพระองค์ก็ถามคำถาม why would such a person ถามว่าทำไมคนอย่างนี้ who is meek and kind and patient คนที่อ่อนโยนคนที่มีใจเมตตาคนที่มีความอดทน be persecuted? ถึงถูกข่มเหง Because you expect such people never to be persecuted. เพราะคุณจะหวังว่าคนที่มีคุณสมบัติดีๆเหล่านี้ไม่มีทางหรอกที่จะถูกข่มเหง But Jesus was very clear. แต่พระเยซูตรัสไว้อย่างชัด The เจนมาก world will not like such a person. โลกนี้จะไม่ชอบคนแบบนี้ And interestingly, he says, Happy are you แต่กันนั้นมันน่าสนใจที่พระองค์บอกว่าคนแบบนี้เป็นสุข because เถิด you are suffering for what you believe. เพราะคุณทนทุกข์กับสิ่งที่คุณเชื่อ Now, such is the quality of salt and light person. นั่นเป็นคุณลักษณะที่สำคัญมากของเกลือและ Ask แสงส yourself ว่าง this question. Ask question Ask yourself a เพราะฉะนั้น question. ตอนนี้ถาม How คำถาม many นี้ of เองกับ you- ตัวของคุณเอง How many of you have an experience for suffering, for standing for what is right? ในที่นี้มีท่านใดบ้างที่เคยมีประสบการณ์ที่จะต้องทนทุกข์และยืนหยัดเพื่อสิ่งที่ถูกต้อง You may be young. คุณอาจจะยังเด็กอยู่ It doesn't matter how old you are. มันไม่เกี่ยวกับอายุ But were there situations where you were expected to take a stand and you compromised? แต่มันจะมีสถานการณ์บางสถานการณ์ที่คุณจำเป็นต้องเลือกที่จะยืนหยัดเพื่อบางสิ่งบางอย่าง แต่คุณกลับยอมโอนอ่อนผ่อนตาม Where you went according to the crowd. เวลาที่คุณตามกระแสไปกับคนอื่น You knew what the truth was, รู้อยู่แล้วว่าอะไรถูกต้อง but you were scared to take a stand แต่คุณกลับกลัวที่จะยืนหยัดต่อสู้ because you were not ready to face the consequence. เพราะคุณไม่พร้อมที่จะรับกับผลที่จะตามมา Now, such people can never be salt and light. คนแบบนี้เป็นเกลือและแสงสว่างไม่ได้ Now, Jesus therefore defines first what kind of people will become salt and light leaders. ดังนั้นพระเยซูก่อนหน้าจึงให้คำนิยามไว้แล้วว่าผู้นำแบบไหนที่จะเป็นผู้นำที่เป็นเกลือและแสงสว่าง You want to be a good biblical leader? คุณอยากจะเป็นผู้นำตามแบบพระคัมภีร์ที่ดีอย่างนั้นหรือ Jesus said,
You need to be a person พระเยซูบอกว่าท่า who's นจะต้อง willing เป็น to ค take น a stand. ที่ยอมที่จะยืนหยัด And remember, และต้องจำไว้ว่า if you don't take a stand when you're young, you will never take a stand when ถ้า you're คุณ old. ไม่ยืนหยัดต่อสู้ในขณะที่คุณยังมีอายุยังอ่อนอยู่นั้น เมื่อคุณแก่ไปแล้ว คุณก็จะไม่มีวันยืนหยัดต่อสู้เพื่ออะไรเลย Maybe you kept quiet many times. บางทีคุณอาจจะสงบปากสงบ When you คำและไม่ยอมพูดในหลาย ๆ ครั้ง when you saw something wrong, เมื่อเวลาคุณเห็นบางสิ่งบางอย่างผิดพลาดเกิดขึ้น you didn't open your mouth. คุณไม่ได้อ้าปากพูด Maybe you should say, God, I'm sorry for it. บางทีคุณอาจจะต้องบอกพระเจ้าว่าพระเจ้าข้าพเจ้าขอโทษ Because God can never use somebody who will compromise. เพราะพระเจ้าคงไม่สามารถใช้ใครที่ยอมโอนอ่อนผ่อนตาม You remember ได้ Joseph? ท่านจำโยเซฟได้ไหม He found a job in a big house. เขาได้รับงานในบ้านคฤหาสน์ใหญ่โต He worked as the man in charge of the general's house. เขาทำงานอยู่ในบ้านของท่านนายพลแล้วก็จัดการดูแลควบคุมทุกอย่าง One day, Potiphar was outside. เมื่อโปติฟาไม่อยู่บ้าน Nobody was at home. ไม่มีใครอยู่บ้านเลย Only Potiphar's wife was there. มีแต่ภรรยาของโปติฟาเท่านั้นที่อยู่ที่บ้าน And she pulled Joseph to herself. แล้วเขาก็ดึงโยเซฟเข้ามาหาเขา And she said, nobody will know. แล้วภรรยาโปติฟาก็บอกว่าไม่มีใครรู้หรอก Joseph said, โยเซฟพูดว่า I cannot do this against God and your husband. พระเจ้าไม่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 
ข้าพเจ้าไม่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